รายวิชาการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลนะครับในบทที่1หรือหน่วยการเรียนรู้ที่1นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดและก็จุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลโดยเราคาดหวังว่าผู้เรียนจะสามารถอธิบายแนวคิดเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลได้บอกจุดมุ่งหมายหลักของการวัดและประเมินผลได้และที่สำคัญนะครับอยากให้ได้แนวคิดอธิบายการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลได้เพราะฉะนั้นเรื่องหลักๆที่เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้นี้จะมีอยู่5หัวข้อย่อยด้วยกันนะครับหัวข้อแรกก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลหัวข้อต่อมาก็คือจุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลนะครับหัวข้อที่3ก็จะเป็นการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือการวัดและประเมินผลหัวข้อที่4ก็จะเป็นประโยชน์ของการวัดและประเมินผลสุดท้ายนะครับเราก็จะมาพูดถึงกระบวนการในการตรวจสอบการวัดและประเมินผลว่าทำอย่างไรนะครับโดยเมื่อเราพูดถึงแนวคิดของการวัดและประเมินผลเนี่ยมันจะมีอยู่3คำหลักๆด้วยกันที่เราจะคุ้นเคยกันมากใครที่มาในการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการวัดและประเมินผลเนี่ยเราจะพบว่าคำแรกก็คือเรื่องของการทดสอบคำที่2ก็คือการวัดผลและก็คำที่3ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินผลคำแรกนะครับที่พวกเราคุ้นเคยกันมากก็คือการทดสอบการทดสอบนี่เป็นการนำเสนอชุดคำถามหรือที่เรียกว่าข้อสอบนะครับหรือแบบทดสอบที่มีมาตรฐานเนี่ยไปให้ผู้สอบได้ตอบนะครับคำที่2ที่เราก็คุ้นเคยกันอีกบ่อยมากที่เราใช้กันนะครับก็คือคำว่าการวัดผลซึ่งการวัดผลเนี่ยเป็นการวัดคุณลักษณะของบุคคลจากผลการตอบคำถามจากการทดสอบนะครับที่สอบไปตามกฎเกณฑ์ที่เรากำหนดมาเพื่อแสดงคุณค่าเชิงปริมาณหรือตัวเลขที่วัดได้ส่วนคำสุดท้ายการประเมินผลการประเมินผลเนี่ยเป็นกระบวนการอย่างมีระบบนะครับที่นำข้อมูลจากการวัดผลเมื่อสักครู่เนี่ยมาตีค่าหรือตัดสินคุณค่าของผู้เรียนนะครับซึ่งการวัดผลกับการประเมินผลเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีความต่อเนื่องกันจากแนวคิดของการวัดและประเมินผลนะครับเราจะเห็นว่าการวัดและประเมินผลเนี่ยมันเป็นกระบวนการต่อเนื่องนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนการสอนซึ่งมันก็ต้องมีความสัมพันธ์กับวัตถุประสงค์การเรียนการสอนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะวัดและประเมินผลเนี่ยเราก็ต้องวัดให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนวัดในสิ่งที่ผู้สอนได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้นะครับผลจากการวัดเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับครูผู้สอนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะครูผู้สอนนะครับเราสามารถนำผลของการวัดและประเมินผลเนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนและที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้ผู้เรียนได้ทราบว่าผู้เรียนของเราเนี่ยนะครับบรรลุวัตถุประสงค์มากน้อยเพียงใดเขารู้อะไรเขาสามารถทำอะไรได้แล้วก็เขายังขาดเหลืออะไรที่เราต้องช่วยเหลือได้บ้างนะครับในขณะเดียวกันวัตถุประสงค์กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะกำหนดรูปแบบการวัดและประเมินผลด้วยเช่นกันครับผมจากที่พวกเราได้ศึกษาแนวคิดของการวัดและประเมินผลการศึกษาเนี่ยนะครับจากเอกสารที่ผู้สอนได้จัดเตรียมไว้ให้เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระดานสนทนานะครับโดยจะถามเกี่ยวกับแนวคิดของการวัดและประเมินผลเนี่ยพวกเราคิดเห็นอย่างไรหรือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานหรือการจัดการเรียนการสอนถ้าเป็นครูผู้สอนนะครับก็ตอบในกระดานสนทนาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเนื้อหาต่อมานะครับที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันก็คือจุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลผู้เรียนเนี่ยจะต้องทราบว่าจริงๆเวลาพูดถึงการวัดและประเมินผลนะครับจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยมองเป็น2กลุ่มหลักๆกลุ่มใหญ่ๆก็คือการนำผลการประเมินนะครับมาใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนและเวลาที่เราประเมินผู้เรียนในชั้นเรียนเนี่ยเราก็จะประเมินก่อนเรียนระหว่างเรียนแล้วก็หลังเรียนนะครับผลจากการประเมินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาใช้ในการปรับปรุงตัวเนื้อหารายวิชากิจกรรมการเรียนการสอนหรือรูปแบบวิธีการวัดและประเมินผลอาจจะไม่ได้มีความเหมาะสมมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาหลายส่วนเป็นองค์รวมแล้วนำผลเหล่านี้นะครับมาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอนส่วนการวัดและประเมินผลจุดมุ่งหมายอีกอันหนึ่งก็คือมุ่งเพื่อที่จะตัดสินผลการเรียนนะครับตัดสินว่าผู้เรียนสามารถที่จะมีความรู้ความสามารถในการที่จะเลื่อนหรือย้ายระดับชั้นเรียนเนี่ยนะครับจากชั้นเดิมไปสู่ชั้นที่สูงขึ้นหรือไม่หรือมอง
อีกมุมหนึ่งก็คือสามารถจบหลักสูตรการศึกษานั้นได้หรือไม่หลังจากที่เราทำกิจกรรมนะครับตอบคำถามเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลในกระดานสนทนาแล้วเนี่ยเรื่องต่อมาที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันก็คือแนวคิดเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ประเมินนะครับต้องมีความรู้มีความเข้าใจระดับหนึ่งเราจะมารู้ว่าคอนเซปต์คืออะไรแนวคิดคืออะไรเราจะมาเรียนรู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรทำไมต้องมีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือด้วยแล้วก็มีกระบวนการอย่างไรนะครับที่เราถือว่าเป็นกระบวนการที่มีมาตรฐานหรือมีคุณภาพนะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลเนี่ยถือว่ามีความสำคัญและก็มีความจำเป็นมากๆนะครับที่ผู้ประเมินเนี่ยต้องทำนะครับเพราะมันจะทำให้เครื่องมือเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับบางทีข้อผิดพลาดเหล่านี้นะครับเช่นบางทีมันอาจจะไม่ครอบคลุมเนื้อหาที่เราต้องการจะวัดหรือโครงสร้างของรายวิชาที่เราต้องการจะวัดนะครับข้อคำถามอาจจะไม่มีความชัดเจนคนตอบอาจจะสับสนก็ได้เพราะฉะนั้นการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือเนี่ยมันจะช่วยกลั่นกรองเรื่องเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าผู้ประเมินหรือตัวครูผู้สอนเองเนี่ยก็ต้องมีคอนเซปต์มีความเข้าใจเรื่องนี้พอสมควรนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมให้ศึกษาจากเอกสารที่เตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็มีการตอบคำถามในกระดานสนทนาด้วยหัวข้อย่อยต่อมานะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลนะครับซึ่งจริงๆเวลาเราตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลเนี่ยนะครับอย่างที่คุยกันมาเบื้องต้นว่ามันจะช่วยทำให้เราเครื่องมือเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นได้นะครับว่าจะวัดได้ตรงตามเนื้อหาวัดได้ตรงตามจุดประสงค์หรือโครงสร้างของรายวิชาที่เราได้ออกแบบไว้นะครับมันจะลดความคลาดเคลื่อนของการตอบคำถามของผู้เรียนเราได้ด้วยเพราะบางทีแล้วเนี่ยเมื่อข้อคำถามมันไม่มีความชัดเจนนะครับผู้ตอบเขาก็จะสับสนหรืองงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังว่าผู้เรียนจะตอบเราได้ตรงตามที่เราต้องการจะวัดเนี่ยกลับกลายเป็นเขาตอบคนละเรื่องกับที่เราต้องการจะวัดนั้นแสดงว่าข้อคำถามเรานะครับหรือตัวเครื่องมือของเราเนี่ยวัดไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือมันก็จะทำให้ช่วยลดความคลาดเคลื่อนเหล่านี้ลงได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความชัดเจนของการใช้ภาษานะครับภาษาเนี่ยบางทีในระดับการศึกษาสูงๆเนี่ยไม่ค่อยกังวลในเรื่องของความเป็นวิชาการมากๆแต่ถ้าเป็นระดับอนุบาลประถมวัยหรือประถมศึกษาตอนต้นนะครับการใช้ศัพท์ทางวิชาการมากๆเนี่ยผู้เรียนก็จะเกิดความสับสนได้หรือบางทีเราใช้คำฟุ่มเฟือยนะครับหรือวรรคตอนหรือคำชี้แจงไม่ชัดเจนการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือก็จะช่วยทำให้ข้อความเหล่านี้หรือข้อมูลเหล่านี้นะครับถูกต้องชัดเจนแล้วก็เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือเนี่ยถือว่าจะทำให้ความชัดเจนของการใช้ภาษาเนี่ยถูกต้องชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการกำหนดระยะเวลาในการเก็บข้อมูลก็จะดีขึ้นด้วยแหละนะครับเมื่อเราทำให้เราทราบว่าการเก็บข้อมูลแต่ละครั้งนั้นควรจะใช้เวลาในการเก็บมากน้อยแค่ไหนเพียงใดถ้าเครื่องมือเรามั่นใจว่าเครื่องมือเราเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเก็บข้อมูลเนี่ยคนที่ตอบคำถามนะครับก็จะตอบคำถามได้ตรงประเด็นของเรามากขึ้นและเราก็ได้คำตอบมาอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของระยะเวลาก็สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือลดความซ้ำซ้อนของการข้อคำถามได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าข้อคำถามบางทีเราคิดเองอาจจะยาวขึ้นแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญอาจจะมาช่วยดูช่วยพิจารณาว่าเฮ้ยอันนี้ซ้ำอันนี้ควรตัดออกนะครับมันก็จะทำให้เราลดข้อคำถามได้ด้วยแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อะไรที่มันฟุ่มเฟือยคำที่มันฟุ่มเฟือยข้อคำถามที่มันซ้ำซ้อนตัดออกไปกระดาษเราก็จะใช้กระดาษน้อยลงนะครับมันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายเราได้ดีพอสมควรนะครับในส่วนของกระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลเนี่ยนะครับผู้ตรวจสอบบางทีก็ต้องตรวจสอบเองเป็นเบื้องต้นนะครับหรือจะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูด้วยก็ได้จะทำให้เราได้คุณภาพของเครื่องมือที่ตรงตามที่เราต้องการจะวัดได้ด้วยนะครับสรุปนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นี้นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดจุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลนะครับการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือประโยชน์แล้วก็กระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือครับ